จีนเลิกใช้ไม้บรรทัดตะวันตกเจาะสมการกติกาใหม่ 2A พลิกกระดาน Tencent แบบดุดันเลยนะคะวันนี้สวัสดีกัลยาณมิตรมดงานสายแข่งและเพื่อนซีทุกท่านค่ะสวัสดีครับเพื่อนซีทุกคนวันนี้เนื้อหาเราเข้มข้นมากครับเพราะเรากำลังจะเจาะลึกบริษัทเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของจีนใช่ค่ะคือวันนี้ทางทีมงานเรามีมิชชั่นชัดเจนมากนะคะเราจะพาทุกท่านข้ามขอบเขตอินเทอร์เน็ตแบบเก่าไปเลยค่ะเราจะไปทำการชำแหละแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกผ่าเครื่องในกลยุทธ์ที่ทำให้ตลาดทุนโลกเนี่ยต้องล้างไพ่จัดกระบวนทัพใหม่กันเลยฟังดูดุดันมากครับซึ่งวันนี้เรามี3ประเด็นเด่นๆที่เตรียมมาตรึงสายตากัลยาณมิตรมดงานเลยนะครับข้อแรกคือเราจะไปตรวจลายนิ้วมือทางบัญชีชำแหละงบการเงินไตรมาส1ปี 2569 ที่ซ่อนกระสุนเงินสดมหาศาลไว้สู้ศึก AI ครับโหแค่ข้อแรกก็น่าสนใจแล้วค่ะส่วนข้อ2นะคะคือการปฏิวัติกติกาโลกสู่ยุค 2A ค่ะเป็นการผ่านบิ๊กดีลข้ามค่ายเพื่อสยบแผลสงครามชิปเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อ3ครับเราจะมาแฉเหลี่ยมบอร์ดสับขาหลอกแล้วก็กำแพงเหล็กการซื้อหุ้นคืนวันละ500 ล้านฮ่องกงดอลลาร์ครับ500 ล้านต่อวันเลยนะคะคือก่อนที่เราจะไปดูว่า Tencent เขากำลังจะเปลี่ยนโลกอินเทอร์เน็ตยังไงเนี่ยเราต้องมาดูความพร้อมของเสบียงทุนของเขาก่อนค่ะถูกต้องครับสำคัญมากเพราะท่ามกลางภาวะค้าปลีกภาคพื้นดินของจีนที่แบบว่าชะลอตัวฝืดเคืองอย่างที่เรารู้กันเนี่ยตัวเลขรายได้รวมของ Tencent กลับเร่งตัวขึ้นไปยืนแกร่งที่ระดับ 196,500 ล้านหยวนเลยนะคะคือเติบโตขึ้น9%แบบ year on year ค่ะใช่ครับแล้วที่น่าสนใจคือถ้าเราหักลบผลกระทบเรื่องเทศกาลตรุษจีนที่ปีนี้มันมาล่าช้าออกไปเนี่ยการเติบโตที่แท้จริงมันจะปาเข้าไปถึง11%เลยนะครับหูโตเยอะมากนะคะแล้วที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของเจ้าของบริษัทหรือตัว non-IFRS เนี่ยพุ่งระเบิดถึง11%เหมือนกันค่ะแต่ระดับ 67,905 ล้านหยวนเลยคือแบบเศรษฐกิจฝืดขนาดนี้ทำไมกำไรมันถึงทะยานได้ขนาดนี้คะคือตรงนี้แหละครับที่เราต้องเข้าไปตรวจลายนิ้วมือทางบัญชีกันแบบลึกๆเลยถ้าเราชำแหละความลึกลับหลังบ้านของงบตัวนี้เราจะเจอการทำ SG&A optimization ครับไอการรีดไขมันลดต้นทุนการบริหารจัดการใช่ไหมคะแม่นยำครับบริษัทเขาลดต้นทุนลงอย่างเฉียบขาดมากแต่ว่าแค่ลดต้นทุนมันไม่พอให้กำไรพุ่งระเบิดขนาดนี้หรอกครับสิ่งที่เขาทำควบคู่กันไปคือเขาหน้าตักโครงสร้างรายได้ใหม่ครับสับเปลี่ยนยังไงคะคือเขาหันไปเน้นรายได้จากโฆษณาดิจิทัลแล้วก็พวกมินิเกมบนระบบนิเวศของเขาซึ่งธุรกิจพวกนี้มาจิ้นหรืออัตรากำไรขั้นต้นมันสูงปรี๊ดเลยครับพอรายได้ก้อนใหญ่มันมาจากฝั่งที่ต้นทุนต่ำกำไรมันก็เลยบวมขึ้นมาเห็นเลยใช่ไหมคะใช่เลยครับโหถ้าเปรียบเทียบนะคะนี่มันเหมือนนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่แบบรีดไขมันออกจนหมดเพื่อเพิ่มความเร็วแต่หมัดดันหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยโครงสร้างกล้ามเนื้อใหม่เลยนะคะเนี่ยเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับแล้วอย่างนี้เงินสดในกระเป๋าของนักมวยคนนี้พร้อมแค่ไหนสำหรับสงครามระยะยาวคะถ้าพูดถึงเงินสดนี้กลางตัวเลขออกมาดูแล้วต้องร้องอู้หูเลยครับคือตัวเลข free cash flow หรือกระแสเงินสดอิสระที่ไหลเข้ากระเป๋าเขาเนี่ยแน่นตึกถึง 56,700 ล้านหยวนเลยนะครับ 56,000 กว่าล้านใช่ครับโตขึ้น20%แถมยังมี net cash หรือเงินสดสุทธิค้ำฐานคลังพุ่งแต่ 146,900 ล้านหยวนครับอันนี้โตกระฉูดไป63%เลยโหยโตตั้ง 63%คือกระสุนเสบียงทุนเขาหนาตักมากพอที่จะแบกรับสงครามแบบ Capex AI ระยะยาวได้สบายๆเลยนะคะเนี่ยแบบนี้ไม่ต้องง้อเงินกู้เลยสิคะถูกต้องครับไม่ต้องพึ่งพาเงินกู้เลยรบได้ยาวๆเลยครับทีนี้เนี่ยเมื่อกระเป๋ามันตุงไปด้วยเงินสดขนาดนี้คำถามที่ตามมาคือTencent เขาจะเอาเงินเหล่านี้ไปยิงกระสุนในสมรภูมิไหนกันแน่นั่นสิครับซึ่งคำตอบที่เราเจอคือการฉีกกติกาโลกอินเทอร์เน็ตเดิมทิ้งไปเลยค่ะเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า 2A หรือ AI Agent Oriented แล้วนะคะคือก้าวข้ามจากยุค 2C เน้นผู้บริโภคหรือ 2B ที่เน้นธุรกิจไปเลยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเรามีดีลสะเทือนวงการมาเล่าให้ฟังด้วยมันคือการจับมือกันระหว่าง AI Assistant ข้ามค่ายค่ะฝั่งหนึ่งคือเสี่ยวเม่ของมีทวนแล้วอีกฝั่งคือหยวนเป่าของ Tencent เองค่ะฮะสองค่ายใหญ่นี่เขาเชื่อมระบบกันแล้วเหรอครับมันทำงานยังไงครับเนี่ยไอ้ Agent to Agent เนี่ย
คือมันง่ายมากเลยค่ะ ผู้ใช้งานแค่พ่นคำพูดภาษาธรรมชาติลงไปในหยวนเป่า เช่นบอกว่าหิวข้าวสั่งอาหารร้านเดิมให้หน่อย ระบบ AI ของหยวนเป่ามันจะไปคุยกับเสี่ยวเม่เองเลยค่ะ คุยกันเองเลย ใช่ค่ะ คุยกันเพื่อเคลียร์ออเดอร์สั่งอาหารจ่ายเงินจองตั๋วคือทำให้เสร็จสับหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดแอปเข้าๆออกเองเลยค่ะ โหนี่มันสร้างแต้มต่ออสมมาตรเชิงโครงสร้างแบบมหาศาลเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ มันเป็นแต้มต่ออสมมาตรยังไงคะในมุมมองของแบรนด์ร้านค้า ลองคิดดูนะครับ ปกติเชนร้านค้าแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง KFC หรือ Luckin Coffee เนี่ยเขาต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นหรือ GP มหาศาลให้พวกแพลตฟอร์มสั่งอาหารแบบเดิมๆใช่ไหมครับ โดนหักกันอ่วมเลยค่ะ แต่พอมีระบบ True A บน WeChat เข้ามา แบรนด์พวกนี้จะสามารถปลดแอกตัวเองได้เลยครับ เขาสามารถวิ่งตรงเข้าหาฐานผู้ใช้ WeChat ที่มีเป็นพันล้านคนได้ทันที ก็คือให้หยวนเป่าวิ่งไปสั่งตรงกับมินิโปรแกรมของแบรนด์นั้นๆใน WeChat เลย ไม่ต้องผ่านแอปคนกลางแล้ว มั่นยำครับ นี่คือการวาดแผนที่ใหม่ หรือ redrawing การกระจายทราฟฟิกอินเทอร์เน็ตจีนใหม่ทั้งหมดเลยล่ะครับ แบบนี้แอป Delivery แบบดั้งเดิมมีหนาวแน่ๆค่ะ แต่ระบบประมวลผลคำสั่งพวกนี้มันต้องโหดมากเลยนะคะ แล้วทีนี้ทีมวิจัยของเขาทำยังไงคะ เพราะจีนก็เจอการแบนชิปจากสหรัฐอยู่ด้วย อันนี้แหละครับที่เป็นไฮไลท์ คือทีมวิจัยของเขาที่นำโดยอดีตทีมงาน OpenAI อย่างคุณยาวชุนยุเนี่ยเขาไม่ได้สร้างฮาร์ดแวร์มาแข่งตรงๆนะครับ แต่เขาสร้างภาพพิมพ์เขียว เป็นโมเดลภาษาที่ชื่อ Hydri Preview ขึ้นมา บน Flash Structure ใหม่ครับ เป็นยังไงคะ มันเป็นโมเดลแบบ MOE หรือ Mixture of Experts ครับ คือมีพารามิเตอร์รวมทั้งหมด 295,000 ล้านพารามิเตอร์ โหใหญ่มาก แต่ว่าเวลาทำงานจริง มันใช้พารามิเตอร์ทำงานแค่ 21,000 ล้านเท่านั้นเองครับ คือไม่ได้เปิดทำงานทั้งหมดพร้อมกัน เลือกใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็นหรือ Expert เฉพาะด้านนั้นๆ ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ซึ่งความเจ๋งคือโมเดลเนี้ยเพิ่งไปคว้าแชมป์ในตาราง Token Call ของ Open Router มาได้ด้วยนะครับ หุยแสดงว่า Tencent เขากำลังทลายขีดจำกัดเรื่องโดนสหรัฐแบนชิปจิ๋วด้วยการเลิกวิ่งตามเกมฮาร์ดแวร์เพียวๆ แล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือหันมาเร่งประสิทธิภาพ Compute Utilization แทน แบบว่าจะรวบทุกคนเข้ามาขังไว้ในระบบนิเวศ WeChat ให้ได้เลย ใช่เลยครับ นี่คือวิธีการสร้างประการที่คู่แข่งเจาะได้ยากที่สุดเลยแหละครับ เพราะต่อให้คุณมีชิปแรงกว่า แต่ระบบนิเวศและประสิทธิภาพการประมวลผลเขาทำมาดีกว่า มันก็สู้ยากครับ น่าทึ่งมากๆค่ะ แต่ว่านะ ฟังดูพื้นฐานบริษัทแข็งแกร่งขนาดนี้ กลยุทธ์ AI ก็ก้าวล้ำไปไกล ทำไมราคาหุ้นของ Tencent บนกระดานฮ่องกงรหัส 00700 เนี่ย ถึงมีการย่อตัวลงมาอย่างหนักเลยล่ะคะ ตกลงเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรในตลาดทุนกันแน่คะ โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องของภาพลวงตาในตลาดทุนเลยครับ ถ้าเรากระชากหน้ากากกลไกราคาออกมาดู เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าเหลี่ยมบอทสับขาหลอกครับ เหลี่ยมบอทสับขาหลอก อธิบายเพิ่มหน่อยค่ะ มันคือยังไงคะ คือบอทพวก HFT หรือ High Frequency Trading เนี่ย มันตั้งโปรแกรมไว้ให้เทขายหุ้นครับ โดยอ้างสตอรี่ความกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย AI CAPEX ที่พุ่งขึ้น16%แต่ 31,900 ล้านหยวนครับ ก็คือพอบอทมันเห็นตัวเลขค่าใช้จ่ายลงทุน AI มันพุ่ง มันก็เลยตีความว่าเป็นความเสี่ยงแล้วถล่มขายเลยเหรอคะ ใช่ครับ แต่นี่คือภาพลวงตาทางสถิติชัดๆเลย บอทมันไม่มีตะกะแบบเรา มันไม่ได้ดูเงินสดคลังที่มหาศาลขนาดนั้น มันเป็นเพียงการทุบเพื่อบีบเอาของถูกจากนักลงทุนรายย่อยที่ตกใจไงครับ คือทุบให้รายย่อยแพนิคแล้วขายของถูกออกมานั่นเอง แล้วทีนี้ฝ่ายบริหารของ Tencent เขานั่งดูบอททุบหุ้นตัวเองเฉยๆไหมคะ ระดับนี้ไม่มีทางอยู่เฉยครับ ฝ่ายบริหารเขาสวนหมัดกลับในร่างของ Repurchase King เลยครับ โอ้โห ชื่อเท่มาก ราชาแห่งการซื้อคืน เขาทำยังไงคะ เขาควักเสบียงเงินสดมหาศาลที่เตรียมไว้เนี่ยมาตั้งกำแพงรับซื้อหุ้นคืนอย่างดุดันเลยครับ ซื้อคืนวันละ 1.08 ถึง 1.14 ล้านหุ้นเลยนะครับ วันละล้านกว่าหุ้นเลยเหรอคะ ใช่ครับ วงเงินนี้เหนียวแน่นกว่า$500 ล้านฮ่องกง แล้วที่สำคัญคือทุกวันบนกระดาษเลยครับ หุยทุกวันด้วย นี่มันไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นคืนธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย แล้วมันคืออะไรล่ะครับ ทีมงานมองว่ามันคือการตั้งแผงกันชนนิรภัยคอนกรีตเสริมเหล็กเลยล่ะค่ะ คือเป็นการค้ำประกันกรอบราคาโซนล่างเอาไว้แบบแน่นปึก บนพิกัด valuation ระดับ forward PE เพียง 15 เท่าเองนะคะ ถือว่าถูกมากเลยนะ 15 เท่าเนี่ย
ใช่ค่ะ คือซื้อตรงนี้เนี่ยโอกาสเสียน้อยมาก แต่ประตูอัพไซด์คือเปิดกว้างมหาศาลเลยใช่ไหมคะ เห็นด้วย 100% ครับ นี่คือการแสดงให้เห็นถึงวินัยทางการเงินที่โหดเหี้ยมและเป็นระบบมากของ Tencent ครับ คือบอทจะทุบเท่าไหร่ ฉันก็รับซื้อหมดในราคาที่ฉันมองว่าถูก สุดยอดเกมการเงินจริงๆค่ะ ถือว่าวันนี้เราได้เห็นภาพครบเลยนะคะ ทั้งการสร้างวินัยพอร์ตลงทุน ทบทวนเสถียรภาพงบการเงิน กระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นการรับมือกับความผันผวนได้อย่างทรงพลังจริงๆครับ ค่ะ ทีมงานก็ต้องขอบพระคุณยอดซูเปอร์แทงส์แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมเดินทางเกาะติดสถานการณ์กับเราแบบวันต่อวันเลย ขอบคุณมากๆครับ และแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปทางเรามีคำถามมาฝากให้ชุมชน engagement ของเราได้ร่วมสนุกกันนะคะ หลังจากที่ตรวจลายนิ้วมือทางบัญชีเห็นเสบียงทุนค้ำราคาซื้อหุ้นคืนวันละ500 ล้านพ่วงกลเกม 2A ปฏิวัตินิเวศ WeChat ของ Tencent เพื่อนซี่คิดว่าเหลี่ยมบอทสับขาหลอกที่ทุบราคาหุ้นดิ่งชนฐานขอบล่างตอนนี้ คือบังเกอร์นิรภัยหน้าดักงัดพอร์ตลุย หรือควรหลบไปถือสินทรัพย์คอมโมดิตี้ก่อน คอมเมนต์มุมมองรสชาติใหม่ของคุณไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ และเพื่อกระตุกต่อมประมวลผล ก่อนจากลา ผมขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับ เชิญเลยค่ะ หากกติกาโลกย้ายเข้าสู่ยุค 2A อย่างสมบูรณ์ ผู้ที่คุมเอเจนต์จะเป็นผู้คุมชะตาเศรษฐกิจครับ ถ้าในอนาคต AI เป็นคนตัดสินใจเลือกร้านกาแฟ หรือร้านอาหารให้เรา ความภักดีต่อแบรนด์หรือแบรนด์ loyalty ของมนุษย์ยังจะมีความหมายอยู่อีกหรือไม่ โห เป็นประเด็นที่น่าขนลุกแล้วก็น่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ฝากกัลยาณมิตรมดงานไปคบคิดต่อกันแบบลึกๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ทีมงาน Insight AI Brief ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบ